ผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องไอยิกาสูตรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพูดถึงเฉพาะศัพท์ได้ยินคำว่าไอยิกาเป็นภาษาบาลีเป็นเครื่องหมายว่าเป็นสุภาพสตรีเวลาเราเห็นศัพท์บาลีเนี่ยเราก็จะนึกถึงว่ามีเป็นวิเศษณะของสุภาพสตรีหรือบุรุษจะอัยยิกานี่เช่นอัยยิกาเจ้าเนี่ยแสดงว่าเป็นพระเจ้าย่าหรือพระเจ้ายายอัยยิกาในที่นี้น่าจะถึงพระเจ้าย่าของพระเจ้าประเสนทิโกศลญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคนเราเกิดมาในชาติหนึ่งเนี่ยเคยพิจารณาว่าเกิดมานี่มีความทุกข์นะต้องแสวงหาต้องดิ้นรนต้องทำเพื่อมีชีวิตรอดนะสำหรับคนที่เกิดมาฐานะดีก็คงจะไม่ลำบากสักเท่าไหร่นะแต่สำหรับคนที่ค่อนข้างจะไม่มีอะไรตอนเป็นเด็กก็ลำบากโตมาก็ยังลำบากอีกนะชีวิตเคยคิดมั้งไหมว่าทำไมคนเราเกิดมาถึงมีความทุกข์นะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เห็นความทุกข์ก็ไม่เห็นว่ามันจะทุกข์ตรงไหนเนี่ยจริงๆแล้วทุกข์มันมีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกข์มันมีประจำสังขารอยู่แล้วแหละแต่เราไม่เห็นมันเท่านั้นเองหรือไม่พิจารณาเห็นถึงบอกว่าคนที่จะพิจารณาเห็นทุกข์ได้เนี่ยจะต้องมีนิพพิทายานอย่างน้อยก็ยังอ่อนหรืออย่างปานกลางหรืออย่างแรงกล้าถ้าเกิดว่าคนเราเกิดมาก็บอกว่าไม่เห็นว่ามันจะมีความทุกข์อะไรนี่แสดงว่าเป็นคนมีบุญคือไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะชีวิตอยู่ไปวันๆมีข้าวกินมีแค่ว่ากินอิ่มนอนอุ่นน่ะมีเงินมีทองใช้มีอะไรต่ออะไรอยากได้อะไรก็ได้ก็ไม่เห็นมันมีความทุกข์อะไรตรงไหนนั่นแหละก็คือคนมีบุญน่ะคนมีบุญนี่ก็อยู่ดีกินดีได้กินอาหารดีๆแต่ถ้าเราพิจารณาดูมองถึงคนอื่นอันนี้มองคนอื่นเพื่อพิจารณาธรรมนะไม่ได้ว่าไปมองคนอื่นเพื่อจะไปหาทุกข์อะไรล่ะจะบอกว่าเอ๊ะพระคุณเจ้านี่ก็แปลกคนไม่มีความทุกข์จะไปบอกว่ามีความทุกข์จะไปให้เขามีความทุกข์ทำไมนะไม่ได้ว่าเราไปแสวงหาความทุกข์นะความทุกข์มันเกิดขึ้นเองมันมีอยู่แล้วอืมแต่ว่าเราจะเห็นมันหรือไม่เห็นเท่านั้นเองแต่ถ้าคนเห็นความทุกข์เนี่ยทุกข์แบบไหนล่ะทุกข์แบบนี้ต้องเป็นทุกข์ประจำสังขารนะไม่ใช่ทุกข์เพราะว่าเดือดร้อนเกี่ยวกับบุคคลเนี่ยอันนั้นก็เป็นทุกข์ภายนอกอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทุกข์ที่เป็นอริยสัจแล้วทุกข์ที่เป็นอริยสัจนี่จะต้องเป็นทุกข์เกี่ยวกับรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันเบื่อหน่ายเนี่ยแล้วก็เห็นสภาพทุกข์เมื่อทุกข์แล้วก็ไม่เที่ยงเพราะไม่เที่ยงมันจึงเป็นทุกข์นะพอเราบอกทุกข์ปุ๊บทุกข์มันเกิดมาจากอะไรทุกข์มันเกิดมาจากเพราะว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยเวลาพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยลำดับการสอนของพระพุทธเจ้าจะตรัสว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหมว่าทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ว่า
ทุกข์เกิดขึ้นเองได้ลอยๆนะทุกข์เกิดขึ้นมันต้องมีเหตุปัจจัยมาจากอะไรมาจากสมุทัยคือตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอย่างนี้แต่ว่าพอกว่ามันจะถึงทุกข์ได้เนี่ยมันต้องเห็นอนิจจังก่อนเห็นอนิจจังไม่เที่ยงแล้วก็เห็นเป็นทุกข์แล้วก็เห็นไม่ใช่ตัวตนแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะบางคนก็เห็นทุกข์ก่อนอืมพอทุกข์แล้วก็ไปอนัตตาเลยอืมบางคนก็เห็นอนัตตาเลยอืมเพราะงั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเห็นไม่เที่ยงก่อนแล้วก็มาเห็นทุกข์มาเห็นอนัตตาไม่จำเป็นจะต้องเป็นเช่นนั้นเพราะว่าสภาวะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยอะไรมันผุดขึ้นตรงนั้นเราเห็นอะไรตรงนั้นเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์ก็คือสภาวะปัจจุบันขณะนั้นเวลานั้นมันกำลังเป็นทุกข์ไม่ต้องไปย้อนหาว่าเอ๊ะพระอาจารย์บอกว่ามันต้องไม่เที่ยงก่อนสิอย่างนั้นมันก็ไปแล้วอืมฟุ้งซ่านไปแล้วก็ทุกข์มันอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราจะไปแสวงหาสภาวะอื่นทำไมอืมเห็นสภาวะปัจจุบันขณะนั้นเวลานั้นอะไรมันเกิดขึ้นขณะนั้นเราเห็นอะไรเราเห็นว่ามันไม่เที่ยงก็พิจารณาว่ามันไม่เที่ยงแล้วว่ามันไม่เที่ยงน่ะมันก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงไงเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วมันก็ดับขณะที่มันไม่เที่ยงเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงอีกก็คือมันไม่ดำรงอยู่นานอีกไอ้สภาวะที่มันไม่เที่ยงเนี่ยเพราะว่ามันไม่ดำรงอยู่นานแล้วทำไมไอ้คำว่าเป็นทุกข์น่ะมันทุกข์มันเกิดมาจากอะไรอืมทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไม่เห็นสภาวะทุกข์เนี่ยก็คือก็ยังเพลิดเพลินไปอืมอันนั้นเป็นบุญแล้วก็ถือว่าเป็นบุญของเขาแล้วเขาไม่เห็นทุกข์อะแต่ว่าถ้าทำไงอะจะเห็นทุกข์อะถ้าอยากเห็นทุกข์เอ๊พระอาจารย์ว่าทุกข์เนี่ยโยมก็ไม่เคยเห็นว่าทุกข์มันเป็นยังไงไม่เคยเห็นว่ามันอยากจะรู้นะว่าทุกข์ทุกข์คืออริยสัจที่พระคุณเจ้าว่าเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยอืม ก็อยากจะพิสูจน์ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือว่าเอหิปัสสิโกเชิญเรียกให้มาดูนะเอหิปัสสิโกท่านจงมาดูเถิดนะบอกว่าท่านอยากพิสูจน์ใช่ไหมว่าที่พระคุณเจ้าว่าทุกข์ที่นับเนื่องในอริยสัจเนี่ยมันเป็นยังไงอยากพิสูจน์ไม่ยากเลยอยากเห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ยากเลยธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำยากทำง่ายมากเลยอาเพียงแต่ว่าเราอยากทำหรือเปล่าอะเราอยากปฏิบัติไหมเราอยากเห็นไหมเรียกว่าทุกขอริยสัจเนี่ยมันเป็นยังไงอาถ้าอยากเห็นอยากพิสูจน์ลองนั่งวิปัสสนาตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนหรือญาติโยมก็นั่งเป็นอยู่แล้วในกลุ่มนี้ก็บอกอยู่แล้วว่ากลุ่มวิปัสสนาก็ต้องปฏิบัติวิปัสสนามาแล้วอย่างโชคโชนเลยหรือว่าบางทีก็เจอมาแล้วอย่างที่พระอาจารย์ว่าเนี่ยนะก็คือนั่งแล้วก็ไม่กระดุกกระดิกเนี่ยไม่ขยับเลยนั่งตั้งกายตรงดำรงสติมั่นนะกำหนดรู้อาการพองยุบหรืออานาปานอะไรกันแหละดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมบางคน5 นาทีเท่านั้นแหละเห็นเลยมันเจ็บมันปวดมันทุกข์ทรมานเป็นยังไงเล่าทุกข์น่ะที่ว่าทุกข์น่ะมันเห็นชัดไหมเล่าอาถ้ามันเห็นชัดก็แสดงว่าสมาธิมันดีมันเจ็บปวดมากแสดงว่าสมาธิมันมีมากแต่บางคนบอกว่ายังไม่เห็นหรอก15 นาทีครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นก็นั่งต่อไป1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงบางคนก็มีนิดหน่อยมีชาๆก็ต้องนั่งต่อไปอืมตอนนี้ทุกข์ที่ว่าเนี่ยก็เป็นทุกข์เกี่ยวกับทุกข์กายทุกข์ใจแต่ว่าไอยิกาสูตรเนี่ยที่
ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าอาจจะพิจารณาถึงว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงเป็นทุกข์โดยธรรมดาพื้นๆอายิกาสูตรนี่อ้างอิงที่มาคือพระไตรปิฎกเล่มที่15สังยุตตนิกายสขาทวัคอายิกาสูตรข้อ401ข้อความภาษาบาลีว่าสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตังยถากมังคมิตสันติปุญญาปาปะพะลูปขานิริยังปาปะกัมมันตาปุญญกรรมาจะสุขติงตัสมาการยะกัลยานังนิจยังสัมปรายิกังปุญญานิปรโลกัตมิงปฏิฐาโหนติมานินังบาทสุดท้ายนี่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคงจะได้ฟังบ่อยๆปุญญานิปรโลกัตมิงปฏิฐาโหนติปานินังแปลเป็นใจความภาษาไทยว่าสัตว์ทั้งปวงจักต้องตายมริสันติสเปสตามริสันติสัตว์ทั้งปวงจักต้องตายจักตายเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุดสัตว์ทั้งหลายจักไปตามกรรมเข้าถึงผลแห่งบุญและบาปคือผู้มีกรรมเป็นบาปจักไปสู่นรกส่วนผู้มีกรรมเป็นบุญจักไปสู่สุคติเพราะฉะนั้นเมื่อสั่งสมกรรมอันมีผลภายหน้าพึงทำแต่กรรมดีนี้บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลกญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรื่องอายิกาสูตรนี้ข้อความในพระไตรปิฎกมีรายละเอียดว่าในคราวครั้งนั้นในเวลากลางวันพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายวาทแล้วประทับนั่งอยู่ที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถวายพระพรมหาบพิตรว่ามหาบพิตรพระองค์เสด็จจากไหนมาแต่หัววันพระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพระอายิกาของข้าพระองค์ทรงชราภาพเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ล่วงการผ่านวัยมีพระชน120 พระพรรษาได้เสด็จที่วงคตเสียแล้วท่านเป็นที่รักเป็นที่พอใจของข้าพระองค์เป็นอย่างมากพระเจ้าข้าหากข้าพระองค์จะพึงได้สมหวังว่าขอพระอัยยิกาเจ้าของเราอย่าได้เสด็จที่วงคตเลยดังนี้แม้ด้วยใช้ช้างแก้วแลกไซข้าพระองค์พึงให้แม้ซึ่งช้างแก้วเพื่อให้ได้สมหวังดังนี้พระเจ้าข้าหากข้าพระองค์พึงได้สมหวังว่าขอพระอายิกาเจ้าของเราอย่าได้เสด็จที่วงคตเลยแม้ด้วยใช้ม้าแก้วแลกไซข้าพระองค์พึงให้แม้ซึ่งม้าแก้วเพื่อให้ได้สมหวังพระเจ้าข้าหากข้าพระองค์พึงได้สมหวังว่าขอพระอัยกาเจ้าของเราอย่าได้เสด็จที่วงคตเลยดังนี้แม้ด้วยใช้บ้านสวยแลกไซข้าพระองค์พึงให้แม้ซึ่งบ้านสวยเพื่อให้ได้สมหวังพระเจ้าข้าหากข้าพระองค์พึงได้สมหวังว่าขอพระอัยกาเจ้าของเราอย่าได้เสด็จสวรรคตเลยอย่าได้เสด็จที่วงคตเลยแม้ด้วยใช้ชนบทแลกไซข้าพระองค์พึงให้แม้ซึ่งชนบทเพื่อให้ได้สมหวังพระเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ถวายพระพรว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีมรณะเป็นธรรมดามีมรณะเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นมรณะไปได้เลยดังนี้แล้วจึงถวายพระพร
พระเจ้าประเสนทิโกศลกราบทูลว่าพระเจ้าข้าคำนี้ตัดชอบแล้วเป็นของอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้วแสดงว่าพระพุทธเจ้าพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยไม่เคยได้กวังได้ยินคำว่าสัตว์ทั้งหลายต้องตายเป็นธรรมดาเนี่ยไม่มีใครเทศให้พระองค์ฟังเรื่องแบบเนี้ยพระพุทธเจ้าถวายพระพรว่าเป็นอย่างนั้นมหาบพิตรข้อนั้นเป็นอย่างนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความตายเป็นธรรมดามีความตายเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นความตายไปได้เลยมหาบพิตรภาชนะดินชนิดใดชนิดหนึ่งทั้งที่ดิบทั้งที่สุกภาชนะดินเหล่านั้นทั้งหมดมีความแตกเป็นธรรมดามีความแตกเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นความแตกไปได้แม้ฉันใดดูก่อนบพิตรแต่ทั้งหลายทั้งปวงมีความตายเป็นธรรมดามีความตายเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในปัจจุบันนี้เวลานี้คนเราก็อาจจะบางคนก็รู้อยู่ว่าคนมาเกิดมาก็ต้องตายเหมือนกันหมดแหละแต่ว่าพอเวลาความตายมาถึงเราก็ดีความตายมาถึงญาติพี่น้องปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายของเราก็ดีเราก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดีความที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเรายังยึดมั่นตัวตนอยู่ว่าเราว่าเราเนี่ยมีตัวมีตนว่าเนี่ยตัวเรากับพ่อเราแม่เราคนนู้นเป็นญาติสนิทมิตรสหายนั่นก็ของเราอย่างนี้เป็นต้นเพราะความยึดมั่นถือมั่นในรูปงานขันธ์ห้าแล้วก็แม่ตัวตนนี่แหละเราจึงคิดมาทึกทักเอาว่าเนี่ยของเราเนี่ยก็พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายของเราพอพัดภาคความตายพัดภาคนี่ถึงแม้ว่าจะไม่จะไม่ตายทีเดียวหรอกถึงแม้ว่ารู้ว่าตายแหละอีกข้างหน้าเนี่ยจะตายแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นทุกข์แหละอ้าวเริ่มทุกข์แหละคราวนี้กลับกันส่วนคนที่ทำความดีมามากเนี่ยเขาไม่เคยที่จะเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเขาก็จะไม่กลัวความตายเพราะเขาไม่กลัวความตายเพราะเขาเจริญมรณสติอยู่ประจำหรือถึงว่าไม่เจริญมรณสติเขาก็มีมีความเพลิดเพลินบันเทิงใจเหมือนกับคำที่ว่าบุคคลทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกนี้ละไปแล้วย่อมบันเทิงคนที่ทำบุญมากๆก็มีแต่ความสุขความสนุกเพลิดเพลินก็คือเพลิดเพลินในโลกนี้ถ้าพูดถึงความตายเขาก็ฟังพระคุณเจ้าเทศว่าโอ้คนทำบุญไว้มากก็ต้องไปสวรรค์นะอ้าวไปสวรรค์ก็เท่าเราก็ทำบุญมากเราก็ต้องไปสวรรค์สิอย่างนี้เป็นต้นแล้วจะไปกลัวทำไมล่ะมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะนี่ก็ทำบุญก็มีบุญมากก็ต้องบันเทิงในโลกหน้าเพราะฉะนั้นพูดถึงความตายแล้วก็คนที่ทำความดีนะก็ไม่เห็นว่าเขาจะกลัวอะไรหรือว่ากลัวกลัวแสดงว่ายังไม่ถึงไงจิตยังไม่ถึงฝึกยังไม่ถึงแสดงว่าไม่ค่อยจะทำบุญสุนทรทานไม่ได้จะฟังธรรมเท่าไหร่ทำดีก็ทำดีอยู่แต่พอเวลาอ้าวถึงความตายล่ะตายก็ยังเสียดายอยู่ยังเสียดายสมบัติในโลกนี้อยู่แต่ว่าเอ๊ในโลกหน้ามันดีกว่ามั้งเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นน่ะสิเขาก็ไม่รู้ว่าโลกหน้ามันเป็นยังไงแต่ว่าคิดแต่ว่าโลกนี้มันดีแต่สัญชาตญาณของคนไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์แม้ว่าหมูหมากาไก่อะไรก็แล้วพอเราจะไปฆ่ามันจะไปทำร้ายมันก็วิ่งหนีแหละถ้าโดยว่าเราจะฆ่ามันนี่มันต้องวิ่งหนีสุดชีวิตเลยอืมแต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นธรรมชาติคนเราก็เรียกว่ารักตัวกลัวตายกลัวตายเพราะทำไมกลัวตายก็เพราะรักตัวเพราะรักตัวจึงกลัวตายคราวนี้ถ้าเกิดว่า
ความตายน่ะเราก็กลัวแหละแต่ว่าพอเป็นความตายของคนอื่นล่ะอืมเราก็ไม่อยากจะไม่ให้เขาตายอ้าวเขาแก่แล้วนะเขาอายุต้อง120แล้วนะเขาอยู่เขาก็เป็นทุกข์นะก็นั่นแหละพระเจ้าพิมพิสารท่านก็บอกว่าก็พระเจ้าย่าของท่านก็รักของท่านน่ะก็เหมือนกับเราก็รักปู่ย่าตายายอืมจากไปเราก็ไม่อยากให้ท่านจากไปเราก็อยากจะให้ท่านอยู่กับเราอาแต่ว่าหขถึงเวลาก็ต้องไปแหละถ้าว่าไปอย่าทรมานนะไม่ทรมานหลับไปเลยนะครับคนมีบุญอะหลับไปเลยอืมบางทีก็มีเทวดามารับมั่งอะไรมั่งก็อันนี้ก็มีแต่ในพระสูตรนะคนจริงจะเห็นมีเทวดามารับหรือเปล่าบางทีก็ไปเฉยๆนะหลับไปเฉยๆเนี่ยคนมีบุญหลับไปเฉยๆไม่ต้องทุกข์ทรมานอะไร แต่ว่าเรามาพิจารณาถึงว่าเอ่อคนเราเนี่ยที่บอกว่ามีความทุกข์เนี่ยกำลังจะบอกว่าเราเห็นความทุกข์ไหมอืมถ้าเราไม่เห็นความทุกข์ก็แสดงว่าเรามีบุญมีบุญก็ดีแล้วอืมแต่ว่าคนมีบุญเนี่ยก็ต้องพิจารณาบ้างนะยังไงก็ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนาสมถกรรมฐานบ้างเพราะว่ามันจะเป็นเสบียงไง มันจะเบียนหล่อเลี้ยงไปในภายพบเบื้องหน้ายังไงก็ต้องถึงมรรคผลนิพพานอยู่ดีอะไม่วันใดก็วันหนึ่งยกเอ่ยกตัวอย่างเช่นนางวิสาขานี่นางวิสาขานี่ทำบุญมากปรารถนามาตั้งแต่สมัยไหนทำบุญมากเขาก็มีความบันเทิงอืมเหมือนมีบันเทิงแล้วก็ยังดีเพลิดเพลินในบุญของเขาอะ ก็เป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่าคนอื่นเขาก็บรรลุมรรคผลนิพพานกันไปบรรลุบวชเป็นภิกษุณีบ้างแต่ละฆราวาสนี่บรรลุน้อยนะที่ที่เป็นโสดาบันเนี่ยพระโสดาบันเนี่ยยังพอมีเยอะอยู่อืมกรุงราชคฤห์เนี่ยที่ว่าพระเจ้าพิมพิสารนี่บริวารของพระเจ้าพิมพิสารนี่ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็ต้อง 11นะหุ่นนะ11,000นะก็มากโขอยู่ทีเดียวในเมืองราชคฤห์นี่แสดงว่าเต็มไปด้วยพระอริยบุคคลนะพระโสดาบันอันนี้เมืองอื่นๆนะเมืองอื่นๆก็ไม่ได้มากถึงกับเมืองมคธนะแต่ก็มากอยู่ถ้าเปรียบเทียบกับภิกษุนี่จะบรรลุง่ายกว่าบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์มีเยอะภิกษุณีก็ยังมีเยอะกว่าญาติโยม ส่วนญาติโยมที่บรรลุก็อาจจะเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีก็พอมีบ้างอนาคามีก็น้อยเต็มทีก็มีบ้างเนี่ยแต่ก็น้อยเรียกว่านับตัวได้เลยยิ่งในเมืองสาวัตถีด้วยแล้วนี่แต่พระเจ้าประเสนทิโกศลนี่ก็ทำบุญมากนะแต่ทำไมไม่ได้บรรลุอะไรเลยอืมก็วิเคราะห์ว่าท่านก็ไม่ค่อยจะเจริญวิปัสสนานะอืมอืม พอคนเป็นใหญ่คนเป็นเจ้าเขาต้องเจริญวิปัสสนานะเพื่อสั่งสมปัญญาบารมีไงพอผู้ที่ไม่เจริญวิปัสสนาไม่สั่งสมปัญญาบารมีเนี่ยปัญญาบารมีเนี่ยก็อย่างนั้นแหละก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมะของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งได้ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็เกิดปัญญาบารมีมีน้อยไม่ค่อยได้อบรมปัญญาบารมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจึงต้องอบรมปัญญาบารมีสังสมไว้พิจารณาอย่างน้อยก็สาธยายมนต์ทำอะไรไม่ได้ก็สาธยายมนต์ทำวัดอนิจจังทุกขังอนัตตาสวดไปเนี่ยอนิจตาอนัตตลักษณสูตรอทิตตปริยายสูตร
มี2สูตรที่เขาสวดอยู่เป็นประจำนะที่พระท่านสวดเป็นประจำคืออนัตตลักษณสูตรก็หลังจากพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วก็มาแสดงอนัตตลักษณสูตรผู้บรรยายถึงรูปนามขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนก็มีว่าไปอาทิตตปิยายสูตรก็แสดงชดินโปรดชดินสามพี่น้องพร้อมทั้งบริวาร1,000 คนก็พูดถึงรูปอืมพูดถึงรูปแล้วก็เสียงอืมรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะรูปนาขันธ์ห้านะพูดถึงขันธ์ห้าอนัตตลักษณสูตรนี่พูดถึงขันธ์ห้าส่วนอทิตตปิยายสูตรนี่ก็รูปังอาทิตตังรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้พูดถึงอายตนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นของร้อนแต่ว่าของร้อนนี่ก็เหมาะกับพวกบูชาไฟเพราะว่าคดินนี่บูชาไฟพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงอาทิตตปิยายสูตรคือไฟเป็นของร้อนมันร้อนไฟเป็นของร้อนมันก็สู้ร้อนสู้ความเกิดทุกข์คือไฟร้อนความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยมันก็เป็นของร้อนไฟราคะคิโทสักคิโมหคิเนี่ยมันร้อนที่อยู่ภายในญาติโยมสาธุชนทั้งหลายช่วยเราเปรียบเทียบอย่างเนี้ยเราพิจารณาชีวิตประจำวันของคนทั่วๆไปเนี่ยนะเราจะเห็นบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นทำไมคนถึงเห็นน่ะมันเห็นเองหรือว่าจิตมันน้อมไปเพื่อจะเห็นเวลาพอเราเห็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็นทุกข์เนี่ยเห็นสภาวะทุกข์เนี่ยคนเราเกิดมาทำไมมันเป็นทุกข์นะอ่าเราเปรียบเทียบกับว่าแล้วเราทุกข์ไหมทุกข์แต่เราไม่เห็นอืมอืมถ้าไม่เห็นคือว่าไม่พิจารณาไม่เห็นอริยสัจเนี่ยโทษของการไม่เห็นอริยสัจเนี่ยนะเป็นยังไงก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยนี่คือโทษของการไม่เห็นอริยสัจมันมีโทษด้วยนะบอกว่ามันมีโทษด้วยเหรอพระคุณเจ้าถ้าเราไม่เห็นอริยสัจเนี่ยทุกข์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยไม่เห็นทุกขอริยสัจไม่เห็นทุกขสมุทัยไม่เห็นทุกขานิโรธไม่เห็นทุกขานิโรนิขทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ยไม่เห็นอริยสัจสี่เนี่ยมันมีโทษด้วยเหรอมันมีโทษอะไรก็คือต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเลยมันจะไปสิ้นสุดได้ยังไงล่ะก็มันไม่เห็นสภาวะธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วมันจะไปบรรลุได้ไงถ้าคนไม่เข้าถึงไม่ปฏิบัติมรรคมีองค์8ไม่เข้าถึงอริยสัจสี่จะบรรลุได้ไงถ้าบรรลุไม่ได้มันก็ต้องเวียนกายเวียนเกิดต่อไปเรื่อยๆวัฏฏะสงสารเนี่ยเรียกว่าวัฏฏะแปลว่าวนสงสารก็แปลว่าแล่นไปนะแล่นไปวนไปเล่นไปแล้วมันก็วนอะไรล่ะก็วนตายวนเวียนตายเวียนเกิดอยู่งี้แหละเพราะว่าไม่เห็นอริยสัจไม่เห็นอริยสัจสี่ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นสมุทัยไม่เห็นนิโรธไม่เห็นมรรคก็เลยมีโทษและโทษอ้าวมันมีโทษแล้วทำยังไงอะมันถึงจะเห็นก็ต้องฝึกสิต้องฝึกวิปัสสนามันถึงจะเห็นใหม่ๆมันก็ยังไม่เห็นหรอก
ว่ามันที่พระคุณเจ้าว่าเนี่ยมันเป็นทุกข์เป็นทุกข์เนี่ยมันเป็นทุกข์ยังไงรูปนามขันธ์5เนี่ยมันประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยมันแยกได้ไหมในตัวเราเนี่ยมันเห็นว่าผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยน่ะมันเป็นธาตุดินนะเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกน้ำม้ามหัวใจปอดพุงผืดไตปอดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่าเนี่ยมันแยกได้ไหมมันอยู่ในตัวเราเนี่ยเราแยกได้ไหมแยกไม่ได้เพราะทำไมถึงแยกไม่ได้มันยังไม่ถึงญาณมันยังไม่ถึงปัญญาญาณมันยังไม่ถึงขนาดนั้นที่จะไปแยกอืมอ้าวเขาสมมุติว่าโคโคเนี่ยน่ะโคเราก็เห็นว่าโคมันเป็นตัวๆเนี่ยนะแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอบุคคลฆ่าโคแล้วก็แล่ออกเป็นชิ้นๆเอาไปวางที่ตลาดเราก็จะเห็นอ้าวไอ้นี่มันขานี่ขามันแยกไปทางเนื้อมันแยกไปทางตับไตไส้พุงมันก็แยกออกไปทางโอ้เห็นอย่างนี้ก็ยังไม่พิจารณาอยู่ดีอะโอ้เห็นว่ามันเป็นของน่ากินไปเสียอีกไม่ได้พิจารณาว่าโอ้นี่โคนี่มันแยกออกเป็นส่วนๆนี่มันไม่ใช่โคแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อืมคนเราก็เหมือนกันถ้าเราแยกได้นะผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยก็ต้องค่อยๆพิจารณาไปโอ้ผมขนเล็บฟันหนังนี่มันเป็นยังไงอะผมมันเป็นของปฏิกูลน่ะมันปฏิกูลยังไงล่ะเนี่ยพิจารณาดูผมคนเราเนี่ยอยู่บนศีรษะมันก็สวยดีหรอกอืมทำแต่งผมทรงอะไรสวยงามทำให้คนเจ้าของผมเนี่ยสวยดีแต่พอมันร่วงลงมาน่ะมันร่วงลงมาเส้นหนึ่งตกลงมาในชามข้าวเนี่ยกินได้ไหมกินไม่ได้ต้องเอาไปทิ้งนะสมมุติว่าเขายกชามข้าวยมชามข้าวต้มมาเนี่ยข้างในมันมีเส้นผมอยู่เนี่ยเห็นชัดเลยเราจะกินไหมเรากินไม่กินกินไม่ได้ต้องเอาไปทิ้งเลยเอาไปเปลี่ยนใหม่เลยนะบอกว่าเอาไปเปลี่ยนใหม่เลยเจ้าหน้าที่มันก็ยกไปหยิบเส้นผมออกแล้วก็เอามาใหม่ชามเดิมนั่นแหละเราจะรู้ไหมอืมเราก็เข็นกินได้เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยอืมแต่ว่านั่นแหละอันนี้เรายกตัวอย่างอุปมาอุปไมยให้ฟังให้พิจารณาว่ามันปฏิกูลยังไงผมเนี่ยมันอยู่ในตัวเราเนี่ยมันสวยงามแต่พอมันหลุดร่วงออกไปแล้วน่าเกลียดอืมปฏิกูลเป็นของปฏิกูลไปแล้วอืมเหมือนกันแหละอืมอะไรก็แล้วแหละผมขนเล็บฟันหนังนี่ฟันนี่มันอยู่ในปากเรามันก็สวยงามดีหรอกแต่มันหลุดลงมาจากชามข้าวแล้วเป็นไงกินได้ไหมชามข้าวชามนั้นกินได้ไหมกินไม่ได้แหละต้องเอาไปทิ้งเลยนะฟันเนี่ยเป็นไงมันมันไม่สวยแล้วเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วมันเป็นของปฏิกูลแล้วต้องเอาไปทิ้งหรือเก็บไว้ถ้าดูเป็นที่ระลึกก็แล้วแต่พิจารณาแล้วกันว่ามันปฏิกูลไหมฟันเนี่ยก็พิจารณาไปเรื่อยๆอย่างงี้พิจารณาไปเรื่อยๆบอกว่าโอ้จริงอย่างที่พระพุทธเจ้าว่ารูปนามขันธ์5นี่มันไม่มีอะไรที่เป็นน่ายินดีเพลิดเพลินเลยแต่ทำไมเราไม่เห็นมันล่ะพอมันรวมกันอยู่ในร่างกายในตัวเราอะทำไมเราไม่เห็นมันน่ะว่ามันปฏิกูลมันน่าเกลียดอะแต่พอมันหลุดออกไปนอกตัวเราทำไมมันน่าเกลียดอะอืมอย่างงี้เป็นต้นหรือคนเราเนี่ยก็เป็นสามีภรรยาก็รักชอบกันดีพอตายแล้วเป็นไงกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ทำไมมันน่าเกลียดน่ากลัวไปของน่าเกลียดน่ากลัวไปเสียแล้ว
ทั้งที่มันก็รูปนามขันธ์ห้ามันก็อันเดิมแต่พอตายไปแล้ววิญญาณออกจากร่างแล้วไม่มีธาตุไม่มีธาตุลมแล้วลมมันไปแล้วไม่มีลมหายใจแล้วมันขาดธาตุลมไปแล้วธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนะพอคนตายปุ๊บธาตุลมไม่มีเลยคือไม่มีลมหายใจแล้วนั่นแหละลมในตัวมันอาจยังพอมีอยู่แต่ว่าลมหายใจไม่มีแล้วก็คือไม่มีธาตุลมแล้วพอขาดธาตุลมไปแล้วมันไม่ใช่มหาพูดแล้วพูดมันไม่ต้องมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมพอขาดธาตุลมไปไม่มีลมหายใจแล้วตายแล้วไม่มีธาตุลมแล้วขาดไปเหลือธาตุสามนี่ไม่ใช่มหาพูดแล้วเป็นศพไปแล้วอืมเราเป็นไงกลัวไม่กล้าเข้าใกล้นะเอ่อไม่กล้านอนไม่นอนคู่ด้วยนะเข็ดแล้วก็เกลียดอืมทั้งรังเกียจทั้งกลัวแหละไม่กล้าเข้าใกล้แหละอะนั่นแสดงว่ามหาพูดเนี่ยก็คือดินน้ำไฟลมเนี่ยมันเปรียบเหมือนพูดมันหลอกลวงเราสัตว์ด้วยรูปนามขันธ์ห้าด้วยรูปพรรณสันฐานที่น่าใคร่น่าพอใจนะรูปสวยชอบรูปหล่อชอบอืมนะแต่ทั้งก็มหาพูดเหมือนกันคนเป็นเหมือนกันแต่ไม่สวยไม่หล่อไม่ชอบอืมแก่แล้วไม่ชอบไม่น่ารักเลยไม่น่าดูเลยแก่แล้วนะนั่นแหละก็เพราะว่ามหาพูดเนี่ยมันหลอกลวงเราสัตว์ด้วยรูปพรรณสันฐานที่น่าใคร่น่าพอใจอ่ารูปพรรณสันฐานเนี่ยคนเราเนี่ยบางคนก็สวยบางคนก็ไม่สวยบางคนหล่อบางคนไม่หล่อนะอ้าวสวยเราชอบไม่สวยไม่ชอบอ้าวแล้วคนสวยกับคนไม่สวยเนี่ยมันคนเหมือนกันไหมมันก็คนเหมือนกันแหละแต่ทำไมอ้าวคนสวยเราชอบคนไม่สวยไม่ชอบก็เพราะว่ามหาพูดมันหลอกลวงเราเนี่ยแต่ถ้าคนที่มีปัญญาเขาก็เห็นว่าอ้าวมันก็เป็นคนเหมือนกันแหละอืมคนแก่คนเฒ่ามันก็คนเหมือนกันน่ะมันก็เสมอกันหมดแสดงว่าหลอกเขาไม่ได้สิมาพูดหลอกเขาไม่ได้แหละเพราะว่าเขารู้แหละว่ามันจะสวยไม่สวยมันก็คนเหมือนกันแหละมันก็เป็นมหาพูดเหมือนกันแหละอามันจะแก่หรือมันจะสาวมันก็คนเหมือนกันนั่นแหละมันก็มีรูปนามขันธ์ห้ามันมีธาตุลมธาตุดินธาตุนไฟธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันก็เป็นคนเหมือนกันนั่นก็คือไม่ไม่ไม่ถูกมหาพูดมันหลอกไงแต่ว่ามันจะทำได้เหรอถ้าทำได้ขนาดนั้นน่ะก็แสดงว่าปัญญาแก่กล้าแล้วมหาพูดหลอกไม่ได้แล้วแต่ถ้ายองโดนมหาพูดหลอกได้เลยก็แสดงว่าอืมต้องบำเพ็ญบารมีต่อไปอันนี้มหาพูดเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยหลอกลวงเราสัตว์ด้วยรูปพันธันฐานรูปพันธันฐานยังไม่พอต้องอิริยาบถอืมยืนเฉยๆก็ไม่เห็นมันจะน่ารักเมื่อเพลิดเพลินตรงไหนต้องกระดุกกระดิกต้องขยับได้ต้องรำได้เต้นได้เนี่ยพอรำคนยืนอยู่เฉยๆก็ไม่เห็นมีอะไรแต่พอร้องเพลงเต้นรำโอ๊ยค่าตัวแพงเป็นแสนเป็นล้านนะเพราะอะไรอะก็มหาพูดมันหลอกโดนมหาพูดหลอกแหละหลอกอะไรก็มันหลอกด้วยกิริยาท่าทางเนี่ยอืมเต้นยกไม้ยกมือกรีดกายยกมือยกเท้ากรีดกายไปตามจังหวะเปล่งเสียงอืมเปล่งเสียงทำเสียงสูงเสียงต่ำเพลิดเพลินโอ๊ย
ซื้อตั๋วเข้าไปดู เป็นพันเป็นหมื่นโดนมาพูดหลอกแล้วว่ามันมันร้องเพราะเต้นสวยเต้นดีนะครับมันจะเต้นสวยเต้นดีอะไรมันก็ตายเหมือนกันเนี่ยผลที่สุดมันก็ตายไม่เห็นมันรอดสักคนนะแล้วพอแก่ก็เต้นไม่ได้ร้องไม่ได้ไม่มีใครจ้างเพราะอะไรอะมหาพูดมันมันหลอกไม่ได้อะอืมมันถึงเวลาแล้วมันก็ไม่เที่ยงเพราะว่ามันไม่เที่ยงไงมันไม่สามารถดำรงอยู่ได้นานอืมมันก็เลยต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยก็ต้องแก่ต้องตายไปตามกาลเวลาคนเราก็สามารถบางคนก็แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงผลที่สุดก็ไม่รอดแข็งแรงก็ไม่รอดป่วยก็ไม่รอดตายหมดเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพเพสัตตามฤทธันติมารันนันตังหิชีวิตังสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจักต้องตายเพราะว่าเพราะว่าชีวิตมีความตายเป็นที่สุดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อฟังการบรรยายธรรมถึงอายิกาสูตรแล้วก็คงจะได้พิจารณาได้ปัญญาบ้างสักเล็กน้อยพอเป็นเครื่องสะกิดย้ำเตือนให้มันไม่ประมาทปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคู่กันไปบางทีวิปัสสนาอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าเวลาเจริญวิปัสสนาไปพอขึ้นเป็นญาณสูงๆเนี่ยจิตมันแกว่งเนี่ยจิตมันแกว่งพอแกว่งปุ๊บต้องใช้สมถะช่วยเนี่ยหรือบางคนเก่งไม่ต้องใช้สมถะช่วยหรอกวิปัสสนาอย่างเดียวก็ไปได้แล้วไปโลดแล้วอืมก็มีพระอรหันต์ผู้บรรลุวิปัสสโกมีเจริญวิปัสสนาล้วนก็บรรลุได้แต่สำหรับเราปุถุชนคนธรรมดาจะวิปัสสนาล้วนบางทีมันก็แกว่งเหมือนกันนะเวลาแกว่งทำไงล่ะก็ต้องใช้สมถะเข้ามาช่วยสิเขาเรียกว่าปฏิบัติคละกันไปเวลาเราจะต้องการสมถะเข้ามาช่วยเพื่อให้มันนิ่งเพื่อให้สภาวะมันนิ่งมันอยู่นิ่งมันไม่ให้มันซัดสายเราก็ต้องใช้สมถะโดยเจริญเมตตากรรมฐานพุทธานุสติหรือมรณสติก็ได้เจริญมนต์ก็ได้สาธยายมนต์ก็ได้เพื่อให้จิตมันนิ่งพอมันนิ่งแล้วมันก็ไปต่อได้อย่างนี้เป็นต้นนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมันสั่งสมบุญไว้บุญบารมีอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปุญญานิปรโลกสมิงปฏิฐาโหนติปานินังบุญทั้งหลายเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลกคำว่าปรโลกในที่นี้ก็หมายถึงในโลกนี้ด้วยเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสถึงอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องเข้าใจว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่คู่กันก็คือบุญทั้งหลายเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลกด้วยในโลกนี้ด้วยเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเอ้าทำบุญได้แต่ในโลกหน้าเท่านั้นเหรอโลกนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยก็แสดงว่าไม่เข้าใจถ้าเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านหมายถึงเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าคำว่าในปรโลกในที่เนี้ยหมายถึงว่าในโลกนี้ก็เป็นที่พึ่งแล้วก็ในโลกหน้าก็เป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้าทั้งมีความยินดีในโลกนี้และในโลกหน้าแต่ที่เขาพูดว่าปรโลกสมิงเนี่ยในโลกหน้าก็หมายความว่า
ไม่ใช่แต่ในโลกนี้เท่าเท่านั้นนะโลกหน้าก็ไปได้นะโลกนี้ก็คือมีความสุขอยู่แล้วล่ะเป็นที่พึ่งอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงหรอกแต่พูดถึงในโลกหน้าเนี่ยอาเพราะงั้นก็ในโลกหน้าก็ไปได้เหรออืมอะไรที่มันไปโลกหน้าได้บ้างอย่างทรัพย์สินเงินทองเนี่ยของเราที่มีอยู่เนี่ย8,000,000 10,000,000เนี่ยมันใช้ได้แต่ในโลกนี้เท่านั้นนะในโลกหน้ามันไปไม่ได้นะแต่บุญมันไปได้นะบุญมันไปได้แล้วก็ไปไม่ใช่โลกหน้าไม่ใช่ชาติหน้าอย่างเดียวมันไป500ชาติอย่างเช่นโชติกาเศรษฐีเนี่ยเป็นเศรษฐี500ชาติเนี่ยก็เพราะเขาทำบุญมาเนี่ยทำบุญมามากก็เลยมีมีบุญไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ต่อๆไปด้วยนะในโลกหน้าก็คือโลกหน้าต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละนะก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็หมั่นสั่งสมบุญไว้นะบุญเล็กบุญน้อยทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานทำไว้บ้างเล็กๆน้อยๆวันละนิดวันหน่อยพอทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่ต้องไปอืม ไปทุกข์มากนะไปทุกข์มากมันก็มันก็ทำให้เราเหมือนกับว่าอืมเคร่งเครียดทำให้เราไม่อยากจะทำเหมือนกับถูกบังคับอะไรเงี้ยอย่าไปบังคับธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ต้องทำด้วยความเต็มใจใคร่ธรรมกัตตุกัมมัญญตาฉันทะความใคร่ธรรมต้องมีใจที่ฮึกเหิมมีที่จะที่จะทำบุญบุญนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็ควรทำด้วยใจที่มีปิติยินดีแล้วจึงจะมีได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็ไม่ต้องเราก็จะได้ไม่ต้องไปทุกข์มากแล้วไม่ต้องไปเครียดมากแต่ว่าที่พิจารณาให้เห็นความทุกข์ในที่เนี้ยก็มันเห็นเองพอถึงเวลาเดี๋ยวมันเห็นเองไม่ต้องไปขวนขวายมันหรอกเดี๋ยวมันเห็นเองถ้าเรามันถึงบารมีมันถึงแล้วเดี๋ยวมันก็ได้เห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเองญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำหรับการบรรยายในวันนี้ในเรื่องของอัยยิกาสูตรก็พอสมสมัยได้เวลาท้ายที่สุดแห่งการบรรยายนี้ขออำนวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเทอ